นั่นหายไปไหนแล้วพังหมดแล้วขาดหมดแล้วพังหมดให้มันเล่นได้นานๆนะอย่าให้มันพังนะเอาเข้าไปนั่นหายไปไหนแล้วอ้าวหายแล้วอ้าวโอ้ยขาดเฮ้ย